สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระสุธรรมคณาจารย์หรือหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับในคลิปนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องก่อนตายเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับพระศาสดาแล้ว499รูปนั้นลาพระองค์ไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่าอยู่ตามบ้านนอกเนาะองค์ที่500นั้นไม่ไปกับหมู่ไม่ไปบัดนี้พวก499นั้นไปทำความเพียรไปมาก็สำเร็จอรหันต์ พอสำเร็จอรหันต์แล้วก็กลับมาก็จะมาเฝ้าพระศาสดาพอได้ยินว่าท่านทั้ง499นั้นสำเร็จมรรคผลธรรมวิเศษแล้วแต่องค์ที่500นี้ไม่ได้ไปกับหมู่นี่ยังไม่สำเร็จเลยตั้งใจทำความเพียรเอาคืนนั้นไม่นอนเดินจงกรมเดินไปเดินมามันง่วงนี่ตอนหัวรุ่งนะพอมันง่วงเนี่ยก็เลยล้มลงไปขามันไปสอดเอาไม้ยังไงก็ไม่รู้เลยขาหักล้มลงไปขาหักบัดนี้อันพระ499รูปนั้นเวลาเดินทางมาจากเฝ้าพระศาสดามาถึงชานเมืองมาแวะอยู่แห่งหนึ่งชาวบ้านหมู่นั้นเลื่อมใสศรัทธาขอนิมนต์ไปรับฉันบิณฑบาตในหมู่บ้านนั้นพระ499รูปนั้นก็คงเป็นเพื่อนกันกับพระองค์นี้พอรู้ว่าพระองค์นี้เกิดวิบัติขึ้นอย่างนั้นก็พากันมาช่วยเยียวยารักษากันสมัยนั้นเห็นจะไม่มีโรงพยาบาลไงก็ไม่รู้แล้วจะมาช่วยรักษาพยาบาลกันอยู่เลยไม่ได้ไปฉันบิณฑบาตตามที่ญาติโยมเขานิมนต์ตามนัดเลยพระศาสดาจึงได้ทรงแสดงบุพกรรมของท่านเหล่านั้นกับพระองค์ขาหักนั้นว่าแต่ชาติก่อนหนหลังนู้นพวก499นั้นเป็นนักศึกษาตั้งใจท่องบนจดจำเอาวิชาความรู้ต่างๆที่ตนเรียนในวันนี้ก็เอาไก่ตัวหนึ่งไปเลี้ยงไว้สำหรับเพื่อให้มันขันยามตอนดึกมันขันจะได้ปลุกให้ตื่นขึ้นมาเรียนท่องบนจดจำไอ้ไก่ตัวนั้นมันก็เกิดเป็นไก่เสนียดจันไรอย่างไรก็ไม่รู้ฟังว่ามันไม่ถึงเวลาควรจะขันมันก็ขันทีนี่อย่างพอเที่ยงคืนมันก็ขันอันพอมันขันเขาแล้วพอตื่นกันขึ้นมาตื่นขึ้นมามันยังดึกมากทีนี่ง่วงนานมาก็ไก่ตัวนี้มันก็ขันไม่เป็นเวลาพวกนักศึกษาแล้วนั้นก็เลยจับมาฆ่าแกงกินซ้ำเลยแต่เราก็แปลกแท้ๆอย่างว่าบัดชาติสุดท้ายมาอย่างว่าได้มาเกิดร่วมกันนะแต่เป็นสหายกันด้วยไก่ตัวนั้นก็เลยมาเกิดเป็นคนจึงได้ออกบวชพร้อมกันกับ499องค์นั้นแต่ว่าวิสัยของไก่เนาะอินทรีย์มันยังอ่อนอยู่มันก็เลยไม่ได้มรรคได้ผลอะไรกับเพื่อนนะทำความเพียรจนหมดคืนก็ไม่สำเร็จได้นี่แหละให้พากันคิดเอาการศึกษาเราเรียนนี่มันมีมาแต่ไหนแต่ไรเลยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ไม่ว่ายุคใดสมัยใดผู้ไม่ได้ออกบวช
อยู่ครองเรือนก็ต้องหาเรียนวิชาความรู้ในการประกอบอาชีพตามถนัดใจของตนเป็นอย่างนั้นถ้าใครไม่มีความรู้ความฉลาดในวิชาอย่างใดอย่างหนึ่งการไปครองเรือนมันก็ไม่สนุกสนานอะไรเลยมัวแต่ทุกข์ทำการงานกากกรรมเป็นคนรับจ้างเป็นกรรมกรแบกหามไปอย่างนั้นเนี่ยดังนั้นผู้ดีทั้งหลายเขาจึงไปหาเรียนกันให้มีความรู้ความฉลาดแล้วจะได้มีการงานทำอันเบาๆทำงานอยู่ในร่มเช่นเป็นพ่อค้านั่งดีดลูกคิดอยู่กับร้านของตัวเองขายของให้ลูกค้าไปวันนี้มาเป็นนักบวชก็เป็นเช่นนั้นนะมาเป็นนักบวชก็ต้องเรียนธรรมเรียนวินัยให้รู้ให้เกิดความรู้ความฉลาดในธรรมในวินัยนั่นแหละเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์ผู้อื่นต่อไปเบื้องหน้ามันต้องคิดอย่างนั้นคนเรานะอย่าไปคิดสั้นๆความรู้นี่มีไว้แล้วไม่เป็นภาระหนักแก่ใครทั้งหมดมีแต่ทำให้ชีวิตนี้เบาไปเรื่อยๆคนใดมีความรู้ความฉลาดแล้วไม่หนักหน่วงมันหนักอกหนักใจกับคนไม่มีความรู้ความฉลาดนี่นะนั่นแหละเป็นพระเป็นเจ้าอย่างนี้นะถ้าบุญวาสนามีหากอยู่ไปนานเช่นนี้ไม่มีความรู้ความฉลาดอะไรเข้าสังคมไหนก็เก้อมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะใครเขาถามธรรมะธรรมโมมาก็ชี้แจงอธิบายให้เขาฟังไม่ได้นี่แล้วหากมีวาสนาบารมีอยู่นานไปมันก็ต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูเป็นอาจารย์ของคนอย่างนี้แหละไม่มีความรู้แล้วจะไปสอนลูกศิษย์ได้ยังไงแบบนี้เช่นนั้นนะมันต้องคิดเผื่อไว้มันต้องคิดให้กว้างไว้คนเรานะอย่าไปคิดแคบพึงพากันตั้งใจให้ดีฟังธรรมะไปด้วยภาวนาไปพร้อมให้มันได้ทั้งสองอย่างภายในใจก็มีสติสำรวมเข้าไว้ภายในแล้วก็พิจารณาธรรมะที่ท่านแสดงไปให้รู้ให้เข้าใจความหมายของธรรมะนั้นเพราะธรรมะนี่มันเป็นอุบายสอนใจให้ละกิเลสบาปธรรมนี่เองนะไม่ใช่อย่างอื่นใดเพราะคนเรานั่นไม่มีอุบายไม่มีปัญญาที่จะมาสอนจิตนี้ให้ละเหตุแห่งทุกข์ต่างๆได้ เราจึงได้อาศัยฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ฟังบ้างเรียนเอาบ้างท่องจำเอาบ้างให้มันได้อย่างนี้แหละเมื่อจำได้แล้วนั่งภาวนาไปถึงบทใช้ปัญญาก็ต้องนึกถึงอุบายต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เอามาสอนจิตนี้เข้าไปในธรรมะแต่ละกันแต่ละสูตรพระองค์ทรงแสดง
ไปนั่นก็มีอุปไมยอุปมาเกือบทุกกันเลยทีเดียวนั่นแหละการอุปมาต่างๆวันนี้นะมันเป็นอุบายสอนจิตถ้าจะสอนกันตรงๆอย่างนี้นะมันไม่ค่อยเชื่อใจนี่มันไม่ค่อยลงเป็นอย่างนั้น เช่นอย่างที่ว่าพระองค์เจ้าทรงเปรียบธาตุสี่นี่เหมือนกับเพชฌฆาตสี่คนมาแต่ในทิศทั้งสี่นั่นนะมาเพื่อจะมาทำลายชีวิตของบุคคลในโลกนี้อย่างนี้นะอันบุคคลเมื่อเห็นเพชฌฆาตนั้นเข้าแล้วก็พากันสะดุ้งหวาดเสียวแต่ถึงจะสะดุ้งอย่างไรมันก็หนีไม่พ้นเพราะว่าเพชฌฆาตคือความตายนี่มันมีอำนาจเหนือชีวิตของมนุษย์เราแม้จะเหาะเหินเดินอากาศไปฟากฟ้าแดนดินที่ไหนมันก็หนีไม่พ้นมัจจุราชมันก็ติดตามไปทุกแห่งหนดังนั้นแหละทุกคนต้องให้กลัวต่อมัจจุราชคือความตายเมื่อกลัวแล้วทำอย่างไรกลัวแล้วก็ต้องพิจารณาดูว่าทำยังไงถึงจะพ้นจากอำนาจของมัจจุราชภัยนี้ไปได้อันมันจะพ้นจากอำนาจมัจจุราชนี่ก็ไม่ต้องมาเกิดอาศัยขันธ์ห้านี้อีกต่อไปนั่นแหละถึงจะพ้นจากเงื้อมมือของมัจจุราชคือความตายถ้าหากว่าจิตนี้ยังได้มาอาศัยอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้านี้อยู่ตราบใดแล้วก็เป็นนั้นว่าตกอยู่ภายใต้อำนาจของมัจจุราชคือความตายทุกชาติไปเลยทีเดียวก็จะต้องได้รับความสะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายอยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่าขันธ์ห้านี่มันไม่เที่ยงเราก็รู้กันอยู่แล้วนี่ได้ชื่อว่าเป็นอุบายอันหนึ่งสำหรับเตือนใจว่าเราจะพ้นจากมัจจุราชคือความตายนี่ไปได้ก็ต่อเมื่อเรามาละความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเสียได้จิตนี่เมื่อละความถือมั่นในขันธ์ห้านี้ได้มันก็อยู่เหนือขันธ์ห้าแบบนี้อันนั้นท่านเรียกว่าโลกุตระธรรมแปลว่าธรรมอยู่เหนือโลกแท้ที่จริงแล้วก็หมายความว่าจิตอยู่เหนือขันธ์ห้าเหนืออย่างไรอ่ะเหนือคือจิตนี่มันเพียบพร้อมไปด้วยอริยมรรคศีลก็เป็นอริยกันตศีลสมาธิก็เป็นอริยปัญญาก็เป็นอริยหรือว่าศีลก็เป็นอธิศีลศีลยิ่งจิตก็เป็นจิตยิ่งปัญญาก็ปัญญายิ่งเมื่อคุณธรรมสามอย่างนี้มันรวมกันอยู่ที่จิตอย่างเดียวแล้วก็ทำให้จิตมีกำลังเข้มแข็งเต็มที่แล้วทำให้จิตนี่มีปัญญารู้แจ้งความจริงของอัตภาพร่างกายนี่ตามเป็นจริงได้คำว่ารู้แจ้งตามเป็นจริงนั่นคือรู้อย่างไรรู้ว่าขันธ์ห้านี่ไม่ควรยึดถือว่าเป็นตัวตนของเรามันรู้มันเห็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลารู้ว่าขันธ์ห้านี่ควรปรงควรวางไว้ตามสภาพของมันเมื่อรู้แจ่มแจ้งได้อย่างนี้มันก็ปรงก็วางไว้ตามสภาพเมื่อขันธ์ห้านี่มันวิบัติแปรปรวนไปจิตนี่ก็ตั้งมั่นอยู่ได้ไม่หวั่นไหว
เพราะว่าปรงวางแล้วนี่ไม่ได้ถือว่าเป็นของเราแล้วมันถึงไม่หวั่นไหวนั่นแหละถ้ามันยังสำคัญว่าเป็นของเราอยู่เวลาร่างกายนี่มันวิบัติแปรปรวนไปมันก็หวั่นไหวเพราะมันกลัวตายแล้วเพราะมันถือว่าเป็นของเรากลัวเราจะตายกลัวเจ็บกลัวปวดสารพัดแหละมันกลัวไปละ ถ้ามันรู้แจ้งอย่างว่านะมันปรงมันวางลงจริงๆแล้วอย่างนี้มันก็ไม่กลัวแบบนี้นั่นเนี่ยเพราะว่ามันรู้ชัดแล้วว่าไม่ใช่ของใครถ้าเป็นของตนจริงๆมันก็บังคับได้มันก็บังคับให้เที่ยงให้ยั่งยืนอยู่ได้ตลอดไปเลยก็ไม่ต้องตายกันเช่นนั้นจึงสมควรยึดถือว่าเป็นของตนได้นี่มันหาเป็นเช่นนั้นไม่มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังก็ต้องมาฝึกจิตใจใช้อุบายปัญญาสอนใจเข้าไปอย่างนี้แหละอาศัยความภาคเพียรนะสอนใจตัวเองเรื่อยไปคนเรานี่ส่วนมากมันขาดความเพียรขาดความพินิจพิจารณาขาดอุบายแยบคายต่างๆดังกล่าวมานี่แหละมันไม่ค่อยนึกคิดหมายความว่าอย่างนั้นมีแต่คิดไปถึงแต่เรื่องอื่นเรื่องชีวิตนี่ไม่ค่อยคิดถึงคนส่วนมากเป็นอย่างนั้นผู้ใดข้องใจกับสิ่งใดก็มักจะไปคิดไปวิจารณ์อยู่แต่ในเรื่องนั้นแหละอันซึ่งจะทวนกระแสจิตกลับเข้ามาเพ่งพินิจดูอัตภาพร่างกายอันนี้ไม่ค่อยมีทีนี้เมื่อมัจจุราชคือความตายมาถึงเข้าก็กลัวแล้ววันนี้นะเพราะว่าตนไม่ได้พิจารณาให้รู้เท่าไว้แต่เนิ่นๆนี้เวลาปกติอยู่ก็มีแต่เมาส่งใจไปข้างนอกนู่นไม่ได้มีอุบายแยบคายสอนใจนี่ให้มันปรงมันวางขันธ์ห้าอันนี้ลงไว้ตามสภาพดังนั้นเมื่อเวลาเข้าที่คับขันมาก็เลยสะดุ้งหวาดกลัวอย่างเต็มที่ร้องครวญครางร้องหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่หาญาติหาวงอะไรต่ออะไรสารพัดเมื่อมันเกิดความกลัวขึ้นมาแล้วนึกว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยจักมาช่วยเหลือตนได้จักมาเป็นที่พึ่งของตนได้จึงได้เรียกร้องหาแต่ที่แท้แล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ใครๆจะมาช่วยได้เวลาอายุสังขารมันจะหมดจะสิ้นลงแล้วใครก็ช่วยไม่ได้จะมีแต่เพียงมานั่งเป็นเพื่อนอุ่นใจอยู่ในเวลาลมหายใจมันจะหยุดลงเท่านั้นเองมันก็อุ่นใจไม่ได้แล้วจะอุ่นใจอะไรก็ไม่นั่งดูกันอยู่เฉยๆนี่ผู้หนึ่งเราหายใจสั้นเข้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะใครจะมานั่งเฝ้าหรือไม่นั่งเฝ้าก็ตามเราต้องตัดออกเลยเรื่องอย่างนี้นะต้องปรงลงเลยต้องคิดไว้แต่เนิ่นๆเมื่อเวลาเราเจ็บหนักลงใครจะมาดูแลก็ตามไม่ดูแลก็ช่างเราจะพึ่งตัวเองมันต้องอธิษฐานในใจว่าอย่างนั้นมันจึงไม่น้อยเนื้อต่ำใจถ้าหากว่าไม่มีใครมาพะเนาพะนอเอาอกเอาใจเวลาเช่นนั้นมันชักจะน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยคนเราเพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้รู้ล่วงหน้าไว้เลยให้รู้เท่าไว้พอเราคิดไว้จนชินแล้วบัดนี้พอถึงเวลานั้นมานี่เราก็ไม่ต้องห่วงเลยใครจะมาดูแลก็ตามไม่ดูแลก็ช่างไม่ห่วงมีแต่จะมีสติประคองจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันกำหนดรู้เท่าทุกข์ตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้น
พอถึงเวลาเช่นนั้นมาแล้วบรรดาความทุกข์ทั้งหลายมันก็ไปรวมกำลังกันอยู่ที่จิตดวงเดียวนั้นเลยถ้าจิตนี้ไม่เข้มแข็งไม่รู้แจ้งอย่างว่านั่นน่ะมันจึงได้หวั่นไหวนั่นเนี่ยหวั่นไหวไปตามความทุกข์ทีนี้ถ้าจิตให้ฝึกฝนดีอบรมสมาธิภาวนาเจริญปัญญาไปแต่เวลายังปกติอยู่อย่างนี้พอถึงเวลาเช่นนั้นมามันก็ตั้งสติได้ตั้งใจได้รู้เท่าทุกข์ได้ไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้าเสียใจไปตามขันธ์ห้าที่มันกำลังจะแตกจะดับอยู่นั่นน่ะก็เตือนตนได้เนี่ยอ้าวเราได้พิจารณามาแล้วไม่ใช่เหรอว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้เรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นความจริงของสังขารเป็นอย่างนี้เราได้พิจารณาแจ่มแจ้งมาแล้วไม่ใช่เหรอนี่แน่นอนเราพิจารณามาแล้วถ้าได้พิจารณามาแล้วอย่างนี้ยังจะไปเสียใจเศร้าโศกอยู่หรือไม่แล้วไม่เสียใจไม่เศร้าโศกพอถึงเสียใจเศร้าโศกไปก็ชีวิตนี้ก็ไม่ได้กลับคืนมามีแต่เป็นทุกข์เปล่าๆก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนั้นแหละใครมีอุบายสอนใจตัวเองได้ผู้นั้นก็สามารถปรงวางขันธ์ห้านี้ลงได้จิตนี้ก็ไม่หวั่นไหวไปตามขันธ์ห้าที่มันกำลังแปรปรวนจะแตกจะดับอยู่นั่นนะก็มีสติควบคุมจิตนี้ให้ตั้งมั่นอยู่ได้โดยลำพังไม่ต้องอิงอาศัยขันธ์ห้าแล้วเพราะมันอาศัยไม่ได้แล้วมันจะแตกอยู่เรามาล่ออยู่นี่ไอ้อย่างนี้นะเราต้องกำหนดรู้ไว้ เพราะว่าทุกคนนี้ต้องได้เผชิญกับมหาภัยอันนี้แน่นอนทีเดียวหลีกไม่พ้นแต่ว่าต่างคนต่างได้เผชิญคนละครั้งคนละคราวกันไม่ได้พร้อมกันทั้งหมดอย่างนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวไว้ถึงเวลาใครมาแล้วผู้นั้นก็ต้องไปตามเรื่องผู้ใดยังไม่ถึงเวลาก็อยู่ไปก่อนก็บำเพ็ญไปอบรมอินทรีย์บารมีให้แก่กล้าไปอย่างนี้แหละอันชีวิตนี้นะขอให้พากันพิจารณาให้ดีอย่าไปสำคัญว่าเรายังหนุ่มยังแน่นจักไม่ตายง่ายก่อนแล้วก็มัวเมาประมาทไปเสียอันนี้นะว่าไม่ถูกต้องความเห็นอย่างนี้นะคนหนุ่มมันก็ตายได้เด็กๆก็ตายได้ไม่ใช่ตายแต่คนแก่ไม่ใช่แก่แล้วจึงตาย ไม่แน่นอนเลยความชีวิตอันนี้นะแต่มันจะแตกกระดับวันไหนเวลาไหนไม่มีใครมาบอกข่าวให้รู้เลยดังนั้นนะจึงต้องเตรียมตัวไว้เสมอจึงต้องนึกถึงความตายนี่เสมอทีเดียวเพื่อกันไม่ให้มันสะดุ้งหวาดกลัวถึงเวลานั้นมาถ้าเราไม่นึกถึงบ่อยๆจนชินใจแล้วแน่นอนแล้วถึงเวลานั้นมามันสะดุ้งหวาดกลัวเพราะอย่างนั้นต้องมานึกเสมอทีเดียวอันนี้นับว่าเป็นข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสอนพุทธบริษัทเป็นส่วนมากเลยทีเดียวเนื่องจากว่าคนส่วนมากนี่มันมักจะประมาทเผลอสติเห็นว่าตนกินได้นอนหลับอยู่ก็นึกว่าตนสบายอยู่จักไม่ตายง่ายแม้จะมีอายุมากก็ไม่ตื่นตัวจิตใจก็ยังมัวเมาอยู่กับลูกกับหลานกับบ้านกับช่องอะไรต่ออะไรอยู่อย่างนั้นแหละไม่รีบเตรียมตัวเตรียมใจไม่หัดปรงหัดวางปล่อยให้จิตมันไปเกาะไปคล้องอะไรต่ออะไรอยู่พลุงพลังไปหมดอย่างนี้มันน่าเสียดาย
เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีเอาดีไม่ได้ ฉะนั้นผู้ที่มีอายุมากก็ยิ่งเตือนตนให้มากๆเข้าไว้เพราะว่ามันไม่ใกล้ฝั่งเข้ามาทุกทีแล้วถ้าไปหลงไปเผลอในเวลาจวนเจียนเช่นนั้นแล้วก็ขาดทุนนะไม่ได้ไปทางดีแล้วมันจะไปทางดีได้ยังไงเวลาลืมตัวเผลอตัวในเวลาจวนจะตายอย่างนั้นนะเมื่อมันเผลอตั้งสติสำรวมจิตให้ตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณไม่ได้อย่างนี้นะจิตมันก็ต้องไปเกาะไปคล้องอยู่ภายนอกนู่นนะอย่างใดอย่างหนึ่งแหละมันจะไม่สงบอยู่ภายในนั่นได้เลยใจมันจะตั้งมั่นอยู่ภายในได้ต่อมันรู้ชัดว่ามีที่พึ่งอยู่มีบุญมีคุณเป็นที่พึ่งอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นแหละจิตมันจึงตั้งมั่นอยู่ได้ต้องให้เข้าใจถ้าเผลอตัวแล้วลืมกำหนดรู้บุญรู้คุณความดีแล้วอย่างนี้นี่ก็จิตมันก็ต้องเล่ไปหาที่เกาะที่คล้องเช่นนั้นเมื่อตายลงเนี่ยมันจะไปทางดีได้อย่างไรเพราะเวลายังจวนจะตายนี่ตนปล่อยจิตให้ไปเกาะไปคล้องอยู่ในวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกนี้นะนั่นเมื่อจิตมันไปคล้องอยู่สิ่งใดพอตายลงมันก็ไปวกเวียนอยู่กับสิ่งนั้นมันจะไปที่ไหนได้แล้วใจดวงเดียวนี้นี่ถ้าผู้ใดมาฝึกจิตนี่ให้ตั้งมั่นลงต่อบุญต่อคุณได้ตั้งแต่เวลามีกำลังเรี่ยวแรงดีอยู่นี่ก็มันนึกถึงบุญถึงคุณทำความยินดีทำความพอใจทำความเชื่อในบุญในคุณนี่แหละว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ภัยได้จริงๆเรียกว่าเป็นที่พึ่งของใจนะเมื่อใจนี้ได้สั่งสมบุญคุณนี้ให้บังเกิดขึ้นเต็มที่แล้วอย่างนี้ก็ได้ความอุ่นใจแหละเอาตายก็ตายขันธ์ห้านี่มันจะแตกจะดับก็แตกดับไปก็เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ของเรามันจำเป็นต้องแตกดับไปตามกาลเวลาของมันบัดนี้เราก็มีที่พึ่งอยู่แล้วเรามีบุญมีคุณเป็นที่พึ่งอยู่แล้วเราไม่อะไรแล้วขันธ์ห้านี่นะถ้าจะอุปมาแล้วก็เหมือนอย่างเราสร้างบ้านหลังหนึ่งขึ้นมาก็เป็นบ้านที่ไม่ค่อยถาวรเท่าไหร่อยู่นานไปมันชำรุดทรุดโทรมไปซ่อมแซมก็ไม่ไหวแล้วนี่มันก็คิดสร้างเรือนใหม่ขึ้นเมื่อได้เรือนใหม่แล้วมันก็ทอดทุระอะไรในเรือนเก่าทิ้งหมดเลยไม่เสียดายแล้วเพราะว่ามองดูมันชำรุดทรุดโทรมไปหมดแล้วเรื่องอะไรยังจะไปเสียดายกับเรือนอันชำรุดทรุดโทรมอย่างนั้นอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละเมื่อมาพิจารณาเห็นร่างกายสังขารนี่มันชำรุดทรุดโทรมไปเต็มที่แล้วเยียวยาไม่ได้แล้วอย่างนี้ก็ปรงก็วางลงตามสภาพมันแล้วก็ไม่ส่งจิตไปเกาะไปคล้องอยู่กับวัตถุภายนอกอย่างอื่นได้สำรวมจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณหรือตั้งอยู่ในความรู้จริงเห็นแจ้งในปัจจุบันนี้เลยตนรู้เห็นสังขารนามรูปนี่อย่างไรตามเป็นจริงอะไรก็กำหนดรู้เห็นอยู่อย่างนั้นก็กำหนดรู้อยู่ว่าขันธ์ห้านี่มันไม่เที่ยงก็รู้ว่ามันไม่เที่ยงอยู่อย่างนั้นรู้ว่าขันธ์ห้านี่มันเป็นทุกข์ทนได้ยากทนลำบากมันทนทานตั้งมั่นอยู่ไม่ได้มันก็ย่อมแปรปรวนไปตามกาลเวลาของมันก็กำหนดรู้จริงตามเป็นจริงไปอย่างนั้นเมื่อเคยพิจารณารู้เห็นว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ของเราของเขาก็กำหนดรู้เห็นอยู่นั้นในเวลาจวนเจียนจะแตกจะดับอยู่อย่างนั้นนะก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ให้มันแจ่มแจ้งอยู่ในปัจจุบันนั้นได้
ทำได้อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มรรคได้ผลธรรมวิเศษก็ไม่เป็นไรแต่จิตก็ไม่ได้คล้องอยู่ในโลกอันนี้พอจิตออกจากร่างนี้แล้วบุญกุศลที่ตนรวบรวมเอาไว้นี่แหละเป็นญาณพาหนะรองรับเอาดวงจิตนี้ไปสู่สุขตสถานเรียกว่าไปสู่สถานที่มีความสุขความสบายไปที่ไหนก็ช่างแหละว่าแต่ขอให้ไปสู่สถานที่สุขสบายแล้วก็พอแล้วขึ้นชื่อว่าบุญแล้วนะมันจะพาคนไปสู่ทุกข์ไม่มีอันนี้ขึ้นชื่อว่าคุณพระรัตนกรัยแล้วนะมันจะนำคนไปสู่ทุกข์ก็ไม่มีเราก็เชื่อมั่น100%ลงในใจอย่างนี้นี่แหละเหมือนอย่างอันพ่อค้าเรือสำเภาแต่ในอดีตการ700 คนชวนกันเอาสินค้าลงเรือแล้วไปขายในเมืองอื่นโน่นสมัยนั้นก็คงแล่นเรือใบในคน700 คนนั้นก็ผู้นับถือพระพุทธศาสนาผู้นับถือคุณพระรัตนกรัยและรักษาศีล 5มีอยู่เพียงคนลัทธิเขานั่นแหละทีนี้พอเรือแล่นไปมันไปกระทบคลื่นอย่างแรงเรือก็แตกก็มันก็ไม่แตกแล่งออกไปทีเดียวมันก็แตกเป็นรูน้ำก็ไหลเข้าเรือคนทั้งหลายนั้นกลัวตายผู้ใดนับถือสิ่งใดก็เรียกร้องหาสิ่งนั้นให้มาช่วยตนแต่ก็ไม่วายที่จะกลัวร้องห่มร้องไห้กันสนั่นหวั่นไหวทั้งปากก็พร่ำรำพันถึงสิ่งที่ตนเคารพนับถือมันก็ไม่หายกลัวส่วนอุบาสกนั่นนั่งสงบตัวอยู่เฉยๆนึกถึงบุญกุศลที่ตนได้ทำมาคือว่าก่อนที่จะลงเรือไปค้าก็ได้ไปวัดทำบุญถวายทานสมทานศีลกับพระไตรสรณาคมกับพระแล้วก็จึงลงเรือไปค้าเมื่อถึงภัยพิบัติมานั้นเพื่อนก็นั่งสงบจิตนึกถึงความดีที่ทำมาเป็นอารมณ์อยู่คนทั้งหลายก็เห็นอุบาสกนั้นไม่หวั่นไหวก็จึงได้ถามอ้าวนายความตายจะมาถึงอยู่ล้อมมาล่อแล้วนายทำไมไม่สะดุ้งหวาดกลัวอะไรเลยนายทำยังไงอยู่อุบาสกนั่นก็บอกว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าความตายมันจะมาถึงในนาทีต่อไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึงได้นึกถึงบุญกุศลคุณพระรัตนกรัยที่เราได้สมทานมาได้บำเพ็ญมาเป็นที่พึ่งอยู่ในใจข้าพเจ้าคิดว่าบุญคุณนี่แหละจักนำตนให้พ้นทุกข์ไปได้บรรลุถึงซึ่งความสุขได้ถ้าจะมามัวเมาแต่กลัวร้องให้รำไรอย่างนี้นี่เข้าใจว่าจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ท่านได้ช่วยประกาศศีลและพระไตรสรณาคมให้พวกเราด้วยเป็นยังไงพวกเราก็อยากพ้นทุกข์เหมือนกันเอาก็ได้สิเป็นไรก็จัดคนเป็นพวกละร้อยเพราะว่าถ้าว่าจะไปประกาศศีลและพระไตรสรณาคมให้ทีเดียวไม่ได้ยินทั่วถึงกันเลยคนตั้ง700ก็ประกาศศีลและไตรสรณาคมให้100ทีแรกน้ำก็ขึ้นมาเพียงครึ่งแข้งพอประกาศศีลให้100ที่ 2จบลงน้ำก็ขึ้นมาเพียงแค่หัวเข่าพอประกาศศีลจบ100ที่ 3น้ำก็ขึ้นมาเพียงครึ่งขานั่นแหละพอประกาศชุด100ที่ 4จบลงน้ำก็ขึ้นมาเพียงโคนขาพอประกาศจบชุดที่ 5น้ำก็ขึ้นมาเพียงเอวพอประกาศศีลให้จบลงชุดที่ 6น้ำก็ขึ้นมาเพียงอกพอประกาศศีลจบ
ร้อยที่เจ็ดน้ำก็ขึ้นมาเพียงคอเสร็จแล้วอุบาสกก็เตือนคนเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายจงระลึกถึงศีลถึงคุณพระรัตนกรัยที่ตนได้สมทานแล้วว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของตนอย่าไประลึกถึงสิ่งอื่นเป็นอารมณ์คนเหล่านั้นก็ได้ปฏิบัติตามที่อุบาสกนั้นแนะนำสั่งสอนแล้วก็พร้อมกันตายอานิสงส์แห่งศีลแห่งทานการกุศลอานิสงส์แห่งความเลื่อมใสเคารพในคุณพระรัตนกรัยนั่นก็ส่งคนเหล่านั้นทั้ง700นั้นไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ส่วนวิมานของอุบาสกนั้นสูงกว่าเพื่อนนอกนั้นก็ลดหลั่นกันลงมาอันนี้แหละได้ชื่อว่าบุญก็ดีคุณพระรัตนกรัยก็ดียอม ยอมเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ภัยของจิตใจได้จริงๆส่วนทุกข์ทางกายนี่ใครจะไปกำจัดไม่ได้หรอกในเมื่อมีรูปมีกายนี่อยู่ตราบใดมันก็มีทุกข์อยู่อย่างนั้นมันก็มีการเกิดการแตกดับทำลายไปตามเรื่องของมันแต่สำคัญเรามาทำจิตนี่นะไม่ให้เป็นทุกข์ได้นั่นแหละนับว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะจิตนี่มันย่อมเล่ร่อนไปหาที่เกิดอยู่ร่ำไปถ้าว่ามันไม่รู้แจ้งทำของจริงตราบใดมันก็ไปเกาะไปคล้องกับอะไรต่ออะไรไปหาเกิดในสถานที่มันชอบใจ อยู่ในโลกอันนี้แหละนี่ลองพากันเพ่งพิจารณาดูให้ดีดังนั้นน่ะ การที่เราฝึกหัดภาวนาสมาธินี่ได้ชื่อว่าเป็นการฝึกหัดจิตนี้ไม่ให้เกาะไม่ให้คล้องอยู่ในโลกนี้ฝึกหัดเจริญปัญญาหาอุบายมาสอนจิตก็เพื่อให้ละอุปทานขันธ์ทั้ง5อันนี้ให้หมดไปสิ้นไปเรียกว่าไม่ให้จิตมันเกาะมันคล้องอยู่ในขันธ์5นี้ก็โดยอาศัยอุบายปัญญาอุปมาอุปมาดังที่แสดงให้ฟังมานั่นแหละพยายามสอนจิตใจของตนไปไม่มีใครแล้วจะมาสอนใจของเราจนว่าให้ใจนี่มันละความยึดความถือในขันธ์5นี้ได้ไม่มีแต่ตัวของเราแต่ละคนนี่แหละต้องพยายามสอนตนเข้าไปแต่คนส่วนมากน่ะมันอะไรนะมันไม่อยากพัดพรากจากขันธ์5นี้บางคนพอได้ยินพระเทศน์แนะนำสอนให้ปรงให้วางขันธ์5เท่านี้ชักจะไม่ค่อยพอใจลุกหนีไปเลยก็มีอย่างนี้แหละมันห่วงหลายไม่อยากคิดไม่อยากหาอุบายสอนจิตของตนให้ปรงให้วางขันธ์5นี้เลยอย่างว่ามีศรัทธาก็ได้ทำบุญกินทานไปตามประเพณีแล้วก็เอาละอาศัยบุญนี่แหละจะพาตนไปเกิดที่สุขสบายก็มีแต่อยากเกิดล่ำไปอยู่งั้นนะนั่นอันนั้นก็ห้ามไม่ได้เพราะอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ไอ้ผู้มีอินทรีย์แก่กล้าพอสมควรนี่แล้วแน่นอนแล้วมันต้องเห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์5นี้ว่ามันเป็นทุกข์จริงๆจะไม่เป็นทุกข์อย่างไรแล้วเพราะว่าเมื่อยึดถือเนี่ยมันก็ต้องมีความพอใจแหละต้องอาลัยมันจึงยึดถือเมื่อมันมีความอาลัยอยู่อย่างนี้เวลาขันธ์5นี่มันวิบัติแปรปรวนไปมันก็ต้องเป็นทุกข์แน่นอนนะเพราะมันอาลัยมันเสียดายนี่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ายังตรัสว่าปัญจุปาดานักขันธาดุข่าความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์5ว่าเป็นตัวเป็นตนนี่มันเป็นทุกข์รวบยอดเลยประเดียวหมายความว่าความทุกข์ทั้งหลายมันก็มารวมลงที่จิตใจยึดมั่นถือมั่นในขันธ์5ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานั่นเองแล้วตรงกันข้ามความสุขอันสดใสอันบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆมันก็เกิดขึ้นจากจิตใจที่ป
รงวางขันธ์ห้าไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนเช่นเดียวกันดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้คนเรามันต้องมีคุณธรรมอันดีงามเป็นเครื่องอยู่ในใจจึงค่อยเป็นคนดีได้เพราะว่าในกายในจิตใจคนเรานี้มันมีทั้งธรรมส่วนดีมีทั้งธรรมส่วนชั่วปนเปกันอยู่ในจิตแต่มันเกิดขึ้นคนละคราวกันคราวใดมันคิดชั่วขึ้นมาความดีมันก็หายไปคราวใดมันคิดดีขึ้นมาความชั่วมันก็หายไปบางทีมันก็คิดไม่ดีไม่ชั่วคิดเรื่อยเปื่อยไปอยู่อย่างนี้บัดนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้นเลือกอารมณ์ที่เป็นกุศลเป็นเครื่องอยู่ละอารมณ์ที่เป็นอกุศลที่มันเกิดขึ้นในใจนั้นออกไปโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ